มีภาพความเสียหายจากพายุฤดูร้อนนะครับทั้งในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือชาวบ้านไปลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือกรณีบ้านเสียหายมากกว่า100หลังครับทหารจากกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่13เร่งซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนในตำบลท่ากกแดงอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬหลังเกิดพายุเมื่อ2 วันก่อนนะครับส่วนใหญ่แรงลมพัดสังกะสีหลังคาสังกะสีปลิวหายไปและบางส่วนก็เสียหายทั้งหลังขณะที่ชาวบ้านป่าแดงงามตำบลกุดแฮอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูลงทะเบียนผู้ได้รับผลกระทบจากพายุเมื่อช่วงค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งมีบ้านเรือนเสียหายกว่า150หลังด้านสถานที่ราชการและโรงเรียนในเขตอำเภอเมืองหนองบัวลำพูติดกับอำเภอนากลางก็มีต้นไม้ล้มทับอาคารเสียหายเช่นกันนะครับขณะที่ภาคเหนือจังหวัดพิษณุโลกนายชัชพงษ์ เอ็มมัสสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่สำรวจมอบถุงยังชีพและเงินช่วยเหลือแก่ผู้ประสบเหตุวาตภัยในอำเภอบางระกำซึ่งมีบ้านเสียหายรวมกว่า105หลังภาพรวมทั้งจังหวัดได้รับผลกระทบ7อำเภอ20ตำบล48หมู่บ้านและยังมีคำเตือนให้ระวังอันตรายจากพายุอย่างต่อเนื่องครับ